คลินิกไทยแลนด์นะคะทุกคนวันนี้นะคะหญิงมาทำเครื่องนี้เลยก็คือว่าเป็นตัวไฮเปอร์บาริกนะคะเป็นออกซิเจนบริสุทธิ์ค่ะตอนนี้นะคะทางคลินิกเขาได้นำเข้าที่เป็นเครื่องที่เป็นแบบนั่งนะคะเครื่องแรกในภาคตะวันออกเลยค่ะทุกคนปัญหาหลักๆของหญิงนะคะก็จะเป็นในเรื่องของการพักผ่อนน้อยค่ะมีการอ่อนเพลียนะคะระหว่างที่ทำนะคะนอนดู Netflix ฟังเพลงนอนหลับได้สบายมากๆเลยค่ะจะมีในส่วนของแบบพนักงานนะคะก็จะคอยมาทักทายถามไถ่เราตลอดว่าแบบโอเคไหมแบบไหวไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันดับแรกเลยที่รู้สึกก็คือหายใจคล่องขึ้นค่ะหายใจคล่องขึ้นแล้วก็มีความรู้สึกแบบเฟสขึ้นนะเครื่องตัวนี้นะคะก็จะช่วยในการแบบฟื้นฟูร่างกายนะคะและสำหรับใครนะคะที่แบบมีการผ่าตัดมาทำศัลยกรรมมาอะไรอย่างเงี้ยเครื่องนี้นะคะเขาก็จะช่วยแบบลดบวมได้เร็วขึ้นด้วยค่ะใครนะคะที่สนใจก็ตามมาที่โซคลินิกไทยแลนด์ได้เลยค่ะ